Hello students! Today, Ajahn Brian is alone. I don't know where Teacher Sam is. Oh no! I'm here, I'm coming. Here she is. Hi students, the traffic is so bad, sorry Teacher Brian. I have to come here by a bike. Teacher Sam took a bike. And today, you will learn about the letters B, I, K, and E. ตัวอักษรของเราวันนี้นะคะคือตัว B, I, K แล้วก็ E ค่ะ Do you know how to ride a bike? เด็กๆขี่จักรยานกันเป็นหรือเปล่าคะเรามาเริ่มบทเรียนของเรากันดีกว่านะคะเรามาช่วยกันจับคู่ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กก่อนค่ะ Letter recognition มาดูตัวอักษรตัวแรกกันเลยนะคะตัวใหญ่ของเราคือตัว K ค่ะตัวเล็กของเขาอยู่ที่เบอร์อะไรคะเบอร์5เบอร์6เบอร์7หรือว่าเบอร์8ใช่เบอร์7หรือเปล่าหรือว่าเบอร์8คะเก่งมากค่ะเบอร์8นะคะเด็กๆมาดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปของเราเป็นตัว I นะคะตัว I อยู่ตรงไหนคะตัวเล็กอยู่ที่เบอร์อะไรคะเบอร์5เบอร์6เบอร์7 Excellent! Next, where is the small letter? เก่งมากๆเลยค่ะเหลืออีกตัวเดียวเองค่ะ Wonderful!เด็กๆจำหน้าตาตัวอักษรได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปทบทวนวิธีการเขียนกับ Teacher Brian กันค่ะ Letter formation Let's review letter K. Look at our picture of big K and small k. Now, try writing in your block. For big K, draw a line down. Pick up your pencil and draw two diagonal lines which are connected. For small k, draw a line down, come up, and make the R-shaped symbol. After the block, draw on the dotted lines. And finally, can you do by yourself? Okay, now it's time to practice letter I. For big I, look at the design and small I. Next, draw big I in the block. Make a straight line down and two lines across. One at the top and another at the bottom. For small I, draw a line down with the tail and make a dot at the top. Yaลืม the dot is very important. After that,
draw on the dotted lines. And finally, write by yourselves. Did you say you were Pratham 2 students? I think you are much more intelligent than that. Let's review how to write the letter B. Big B or capital B looks like this. And small b or little b is like this. ตัว B ตัวใหญ่นะคะเราเริ่มจากการลากเส้นตรงจากบนลงล่างลงมา1เส้นนะคะต่อไปค่ะลากเส้นโค้งนะคะจากบนไม่ต้องยกปากกาขึ้นนะคะลากต่อลงมาเป็นครึ่งวงกลม2วงค่ะตัว B ตัวเล็กนะคะเราเริ่มจากลากเส้นตรงจากบนลงล่างนะคะแล้วโค้งไปเป็นวงกลมของตัว B ตัวเล็กค่ะ Letter E. Are you ready to practice writing it? Good. ตัว E ตัวใหญ่ของเรานะคะเริ่มจากการลากเส้นตรงจากบนลงล่างค่ะแล้วไม่ต้องยกปากกาขึ้นนะคะลากมาทางขวาค่ะเสร็จแล้วนะคะลากเส้นขวางค่ะเส้นข้างบนนะคะ1เส้นค่ะแล้วก็เส้นตรงกลางอีก1เส้นค่ะตัว E ตัวเล็กนะคะเริ่มที่หัวของตัว E ก่อนค่ะวาดเป็นวงกลมนะคะแล้วลากลงมาเป็นโค้งๆค่ะกลับขึ้นไปนิดนึงค่ะเก่งมากเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมหัดเขียนกันบ่อยๆนะคะ Letter sound ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอักษรแต่ละตัวเขียนยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการออกเสียงกันค่ะ B B I I K K E E
รอบต่อไปให้เด็กๆออกเสียงตามที่เชอร์ไบรอันนะคะ b b I k e เด็กๆรู้เสียงอักษรของเราวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะเกมของเราวันนี้นะคะจะเป็นภาพห้องนอนค่ะให้เด็กๆจับคู่สิ่งของที่ต้องอยู่ในห้องนอนสิ่งของเหล่านั้นจะมีตัวอักษรที่เชื่อไบรอันจะออกเสียงอักษรให้เราค่ะเด็กๆจับคู่ให้ถูกนะคะแล้วนำสิ่งของเหล่านั้นไปใส่ไว้ในห้องนอนให้หน่อยนะคะถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะเสียงแรกของเราเลยนะคะเด็กๆฟังทิเชอร์ไบรอันให้ดีค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นภาพบนหรือว่าภาพล่างคะเก่งมากเลยค่ะภาพล่างนะคะเด็กๆเรามาดูตัวต่อไปกันเลยฟังทิเชอร์ไบรอันให้ดีนะคะเสียงที่ทิเชอร์ไบรอันพูดเป็นตัวอักษรที่อยู่ในรูปข้างบนหรือว่ารูปข้างล่างคะเก่งมากเลยค่ะภาพล่างนะคะเด็กๆตัวต่อไปกันเลยฟังทิเชอร์ไบรอันให้ดีนะคะเสียงที่ทิเชอร์ไบรอันพูดเป็นตัวอักษรที่อยู่ในรูปข้างบนหรือว่ารูปข้างล่างคะรูปบนนะคะเป็นรูปของโคมไฟค่ะเราเอาโคมไฟไปใส่ไว้ในห้องนอนกันนะคะเรามาฟังเสียงสุดท้ายกันค่ะเก่งมากๆเลยเราเอาผ้าห่มของเราไปใส่ไว้ในห้องนอนกันนะคะFantastic! Now let's listen to our song. เรารู้เสียงของอักษรแล้วต่อไปเราไปฟังเพลงกันค่ะ Bring your bat and bring your ball, Bring your bat and bring your ball to the park to play.Bring your bat and bring your ball, Bring your bat and bring your ball to the park to play. Bring your bat and bring your ball, Bring your bat and bring your ball to the park to play.Pinky the mouse is my pet. She's filled the ink with confetti. The ink is spread all over the desk. Ink is wet. Pinky the mouse is my pet. She's filled the ink with confetti. The ink is spread all over the desk. Ink is wet.
flying in the sky. Eggs in the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, Eggs in the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, Eggs in the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, Word families ช่วง Word families หรือว่าครอบครัวคำศัพท์ของเราวันนี้นะคะจะเป็นชุดเสียง it ที่ออกเสียงว่า it นะคะเดี๋ยวเราให้ทีเชอร์ยกตัวอย่างให้เราฟังนะคะว่าครอบครัวคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียง it มีคำว่าอะไรบ้างค่ะ Some words which have the sound it in it include hit and sit and fit. Those are some words with the it sound. เดี๋ยวเรามาเล่นเกมครอบครัวคำศัพท์กันดีกว่าค่ะเกมเขาวงกตของเราวันนี้มีสัตว์อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆ Help the dog find his bone. You know dogs like to eat bones? Can you choose the word which has the it sound? At the end, your dog will find his special treat. เกมเขาวงกตของเราวันนี้นะคะเป็นน้องหมาค่ะให้เด็กๆช่วยพาน้องหมาไปหากระดูกนะคะในทางที่ไปค่ะให้เด็กๆเลือกทางที่ไปที่มีคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย it นะคะพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆจะพาเจ้าหมาน้อยของเราไปพบกับกระดูกที่เป็นของโปรดของเขาได้ยังไงคะเราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยนะคะเดินลงไปข้างล่างหรือเดินขึ้นไปข้างบนคะเก่งมากๆเลยค่ะเราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ Hit. Hit. ทีนี้ต่อไปเราจะเดินไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเด็กๆดูให้ดีนะคะถ้าเรามาทางซ้ายมันจะเป็นทางตันนะสงสัยเราต้องไปทางขวาแล้วค่ะ Fit. Fit. มีทางแยกนะคะเด็กๆเราจะเดินขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะเดินลงมาข้างล่างคะ The answer is sit. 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 เจอแยกอีกแล้วนะคะเขาวงกตนี้มีทางแยกเยอะเลยค่ะเราจะไปบนขวาหรือล่างขวาดีบนขวาหรือล่างขวาดีนะเราลองไปบนขวากันไหมคะ Sorry, this is not correct. The answer is kit. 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 ใกล้จะถึงกระดูกของเราแล้วนะคะเราจะลงมาล่างซ้ายหรือล่างขวาดีนะล่างซ้ายหรือล่างขวาไม่ต้องรีบนะคะเด็กๆดูดีๆว่าเราจะไปถึงกระดูกได้ยังไงค่ะเก่งมากๆเลยเราลงมาที่ล่างขวานะคะ Pit. Pit. แล้วกระดูกของเราก็เป็นของเจ้าหมาน้อยนั่นแล้วค่ะ We did it! Great job, students! You found all the words and the dog got his bone. Let's review the sounds in those words and blend the words together. Hit. It. Hit. Fit.
it, fit, sit, it, sit, kit, it, kit, pit, it, pit รอบต่อไปนะคะให้เด็กๆออกเสียงตามทิเชอร์ไบรอันค่ะ hit, it, hit, fit, it, fit, sit, it, sit, kit, it, kit, pit, it, pit. เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาดูช่วง alternative spellings กันค่ะ alternative spelling Students, you remember the sound for the letter I? That's right. And what about the sound for letter E? Very good. But when you have I followed by E, what sound do you think it will make? เด็กๆจำตัวอักษรตัว I ได้ใช่ไหมคะ ตัว I ออกเสียงว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ตัว I ออกเสียงว่า I นะคะ ส่วนตัว E ค่ะออกเสียงว่า แต่เวลาที่เราเอาตัว I แล้วก็ตัว E มาติดกันแบบนี้จำมหัศจรรย์ของตัว E ได้ไหมคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ I. Very good, students. Words like pie and tie make the long I sound. But when you see I and another letter followed by E, what sound do you think it will make this time? The answer is the same. I. Words like bike and hike or my friend Mike all make the long I sound. คู่อักษร IE ที่ออกเสียงว่า I มีวิธีการเขียน2แบบนะคะ คือเขียน IE ติดกันนะคะกับ I เว้นเป็นตัวสะกดนะคะแล้วก็มีตัว E ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์ที่มีสระเสียงยาว I กันนะคะ เรามาดูคู่คำศัพท์ที่มีสระเสียงสั้นตัว I แล้วก็ IE กันก่อนค่ะ Listen to the words and hear the different sounds. Pin, pine, fin, fine, win, wine. Can you hear the difference? เด็กๆ ได้ยินเสียงที่แตกต่างกันไหมคะ รอบต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ ออกเสียงตามทิเชอร์ไบรอันค่ะ Pin, pine, fin, fine, win, wine. Can you hear the difference? รอบสุดท้ายนะคะทิเชอร์ไบรอันจะออกเสียงคำศัพท์ตัวแรกให้เรานะคะ ตัวที่ 2 ให้เด็กๆ ออกเสียงเองนะคะ Pin,
fin win Let's learn some more words. Ride, ride. Tie, tie. Bike, bike. Pie, pie. Hey, I have an idea. Let's play a game. Puzzle dictation. You know these words, they all have the I sound. Match the letters together to make words and fill in the missing letter. ในเกม Dictation Puzzle ของเรานะคะให้เด็กๆช่วยกันประกอบร่างรูปภาพของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะต่อไปค่ะให้เด็กๆเติมตัวอักษรที่หายไปโดยการฟังคำศัพท์ที่ Teacher Brian ออกเสียงให้เรานะคะแล้วดูซิว่าตัวอักษรตัวไหนหายไปค่ะเด็กๆคิดว่าชิ้นส่วนไหนคือชิ้นแรกคะเลขอะไรเอ่ยเก่งมากๆเลยค่ะแล้วชิ้นต่อไปล่ะคะเลขอะไรเก่งมากๆเลยเกือบครบแล้วค่ะต่อไปเลือกชิ้นไหนดี We did it! Tie, tie. Which puzzle is the first one? What number is it? Correct. เก่งมากๆเลยค่ะแล้วชิ้นต่อไปล่ะคะสุดยอดแล้วชิ้นต่อไปล่ะคะเลขอะไรเกือบครบแล้วค่ะต่อไปเลือกชิ้นไหนดี Excellent. Ride, ride. Let's try the next. Which puzzle is the first one? Very good. What is the next number? Excellent. What is the next? Almost finished.เก่งมากๆเลยค่ะ Bike, bike.เด็กๆคิดว่าชิ้นส่วนไหนคือชิ้นแรกคะ Correct. What is the next number?เกือบครบแล้วค่ะต่อไปเลือกชิ้นไหนดีเย้เราทำสำเร็จแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ Wonderful.
pie, pie. Tricky words. Now it's time to learn our tricky word for the letter I. You know the sound of the letter I. When it's alone, you think it makes the I sound. But nope, this makes the long I sound. When you see letter I by itself, make the sound I. And you have to remember. คำศัพท์ที่ต้องจำใน Tricky Word ของเราวันนี้คือตัว I นั่นเองค่ะเด็กๆ ปกติตัว I ออกเสียงอิใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเขาอยู่ตัวเดียวๆแบบนี้นะคะ เราออกเสียงว่า I ค่ะ Our tricky word today is I. We only write the letter I as a big letter because I cannot be by itself as a small letter. When you write big I, draw a straight line and 2 lines across. Can you practice at class? On the dotted line. After you have finished, cover your drawing and try to write by yourself. When you have done that, cover all 3 I's and write at the bottom. Freestyle. Let's practice learning about that letter I by writing it on our piece of paper. วิธีการหัดเขียน Tricky Word ของเรานะคะเด็กๆ เริ่มแรกเลยนะคะ ดูตัวอักษรให้ดีนะคะ ดูเสร็จแล้วค่ะ ให้ลองหัดเขียนตัวอักษรตามรอยประค่ะ เขียนเสร็จแล้วก่อนที่เราจะเขียนบรรทัดถัดไป ให้เด็กๆหากระดาษหรือว่าสติกเกอร์มาปิดบรรทัดแรกไว้นะคะ เด็กๆปิดหรือยังคะ ถ้าปิดแล้วบรรทัดต่อไปให้เด็กๆเขียนโดยดูตัวอย่างจากบรรทัดบนค่ะ เด็กๆจำได้กันหรือยังคะว่าตัวนี้เขียนยังไง ถ้าจำได้แล้วให้เด็กๆหากระดาษหรือว่าสติกเกอร์มาปิดบรรทัดที่ 2 และบรรทัดที่ 3 เลยค่ะ คราวนี้ลองเขียนอีกทีนะคะ ลองดูสิคะว่าที่เด็กๆเขียนเหมือนของทิชเชอร์ไบรอันหรือเปล่าค่ะ เราเขียนตัว I กันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาคำว่า I นี้มาแต่งประโยคกันดีกว่าค่ะ I am short. I have a bag. ในรอบต่อไปให้เด็กๆออกเสียงตามทิชเชอร์ไบรอันนะคะ I am short. I have a bag. Let's fill in the missing word to our sentence. ต่อไปนะคะให้เด็กๆเติมคำที่หายไปลงไปในประโยคค่ะ I am short. I have a bag. Hey, I wonder what Don and Mali are doing. Let's find out by going to our reader. Reader
รีเดอร์ของเราวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของต้นและมะลินะคะเราไปติดตามกันค่ะว่าวันนี้เขาทำอะไรกันที่โรงเรียนค่ะ Mali and Don go to school today. Mali forgets her pencil at home. Don has 2 pencils. He gives Mali 1 pencil. Don is a good friend. รอบต่อไปนะคะให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามทิเชอร์ไบรอันค่ะ Mali and Don go to school today. Mali forgets her pencil at home. Don has 2 pencils. He gives Mali 1 pencil. Don is a good friend. Let's write 1 sentence from that story. ต่อไปนะคะให้เด็กๆฝึกหัดเขียนประโยคนึงนะคะจากเรื่องราวเรื่องนี้ค่ะ Good job, students. วันนี้เราได้ทบทวนตัวอักษรไป 4 ตัวนะคะคือ B K I แล้วก็ E ค่ะแล้วก็ยังได้เรียนเสียงสระใหม่ 1 เสียงเป็นสระเสียงยาวที่ออกเสียงว่า I นะคะเขียนโดยใช้ตัว I แล้วก็ตัว E ค่ะเป็นมหัศจรรย์ของตัว E อีกตัวนึงนะคะที่ทำให้สระที่อยู่ข้างหน้าออกเสียงเป็นชื่อของตัวเขาเองค่ะและสุดท้ายเราก็ยังได้เรียน tricky word ที่เป็นตัว I อีกค่ะ I ออกเสียงว่า I นะคะคราวหน้า tricky word ของเราจะเป็นตัวอะไรเราไปติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้ทีเชอร์ไบรอันและทีเชอร์แซมลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายนะคะ Bye bye.